มันมีความสามารถหลายอย่างจริงๆแต่เราไม่ได้รู้ไงมันใช่ไหม เพลงโคตรก็มันเพลงโคตรมันเพลงช้อน ก็คือเราไม่รู้ว่ามันอาจจะว่ามันอักน้ำมันอาจจะลงก็ได้ใช่ไหม